อากิกะพาลัทวาชพรามณ์ผู้ด่าพระพุทธเจ้าว่าคนถอยพราหมณ์นี้บูชาไฟจึงชื่อว่าอากิกะมาจากพาลัทวาชโคตจึงเรียกกันว่าอากิกะพาลัทวาชะพวกพราหมณ์ถือกันว่าการเห็นสมณะศีรษะโลนเป็นอัปมงคลและเป็นกาลกิณีวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงเห็นอุปนิสัยของพราหมณ์ว่าจักนับถือพระรัตนตรัยและสมาทานสิกขาบทจึงเสด็จไปบิณฑบาตทางบ้านของเขาพราหมณ์นั้นกำลังก่อกองไฟและจัดของบูชามหาพรหมอยู่พอเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลก็ร้องห้ามด้วยคำหยาบว่าหยุดตรงนั้นนะสมณะโลนหยุดตรงนั้นแหละคนถอยพระพุทธเจ้าตรัสถามกลับไปว่าดูก่อนพราหมณ์ท่านรู้จักคนถอยหรือทำเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถอยหรือเขาทูลว่าท่านพระโคดมข้าพเจ้าไม่รู้จักคนถอยหรือทำเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถอยเลยดีล่ะขอท่านพระโคดมจงแสดงให้ข้าพเจ้ารู้จักคนถอยด้วยเถิดพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงลักษณะของคนถอย20ประเภทคือ 1. มักโกรธผูกโกรธลบหลู่มีความเห็นผิดและมีมายา 2. เบียดเบียนฆ่าสัตว์ไม่มีความเอ็นดูสัตว์ 3. เที่ยวปล้นฆ่า 4. คนลักทรัพย์ที่ผู้อื่นหวงแหน 5. คนที่กู้เงินเขามาแล้วไม่ใช้คืน 6. ฆ่าคนเดินทางเพราะอยากได้สิ่งของ 7. คนเป็นพยานเท็จ 8. คนล่วงเกินภรรยาผู้อื่น 9. คนที่สามารถจะเลี้ยงมารดาบิดาได้แต่ไม่เลี้ยง 10. คนทุบตีด่าว่ามารดาบิดาพี่ชายพี่สาวพ่อตาแม่ยายหรือพ่อผัวแม่ผัวเป็นต้น 11. คนถูกถามสิ่งที่เป็นประโยชน์ตอบสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ 12. คนทำชั่วแล้วปกปิด 13. คนไม่เลี้ยงไม่ตอบแทนผู้ที่เคยเลี้ยงตนไปยังเรือนเขา 14. คนล่อลวงสมณพราหมณ์หรือยาจกด้วยมุสาวาท 15. คนด่าและไม่ให้โภชนะแก่สมณพราหมณ์ 16. คนพูดอวดสิ่งที่ไม่มีว่ามี 17. คนยกตนและดูหมิ่นผู้อื่น 18. คนฉุนเฉียวกระด้างมีความปรารถนาลามกตนีโอ้อวดไม่ละอายและไม่กลัวบาป 19. คนติเตียนพระรัตนตรัยหรือติเตียนบรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า 20. คนไม่ใช่พระอรหันต์แต่ประกาศว่าตนเป็นพระอรหันต์เหตุที่พวกพราหมณ์ไม่ชอบสมณะศีรษะโลนถามว่าเพราะเหตุใดพราหมณ์เห็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงถึงพร้อมด้วยอาการทั้งปวงหน้าเลื่อมใสรอบด้านแล้วจิตใจเขาจึงไม่แจ่มใสเพราะเหตุใดจึงกล่าวคำหยาบกับพระองค์ตอบว่าพราหมณ์มีความเห็นว่าการเห็นสมณะขณะทำกิจอันเป็นมงคลของพราหมณ์นั้นจักเป็นอวมงคลเขาเห็นสมณะโลนเข้ามาสู่เรือนในเวลาที่มหาพรหมกำลังบริโภค
จึงมีจิตใจหงุดหงิดจึงด่าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนหัวโลนด่าแล้วก็นึกเสียใจเปลี่ยนเป็นคำพูดอันไม่พอใจว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถอยเป็นต้นพวกพราหมณ์มีความเห็นว่าคนหัวโล้นเป็นคนไม่บริสุทธิ์เป็นผู้ที่เทพและพราหมณ์ไม่บูชาไม่เลื่อมใสและยังรังเกียจว่าคนหัวโล้นเป็นพวกขอเขากินคนกินเดนทั้งยังรังเกียจการแต่งกายของพวกสมณะว่าเศร้าหมองพราหมณ์นี้ยังด่าว่าคนถอยด้วยเพราะเห็นว่าพวกคนหัวโล้นเป็นเสมือนคนถอยที่พวกพราหมณ์ตำหนิบวชแล้วบริโภคร่วมกันกับคนถอยด้วยกันและยังเห็นว่าสมณะพวกนี้เลวยิ่งกว่าคนถอยด้วยนอกจากนี้ยังสั่งสอนกันอีกว่าบาปจะมีแก่พวกคนถอยที่ดูการบูชาและฟังบนของพวกพราหมณ์แม้จะทรงถูกพราหมณ์ด่าและดูหมิ่นอย่างนั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็ยังทรงมีสีพระพักตร์ผ่องใสตรัสถามพราหมณ์ด้วยพระสุรเสียงไพเราะเยือกเย็นเต็มเปี่ยมด้วยความอนุเคราะห์ว่าดูก่อนพราหมณ์ท่านรู้จักคนถอยหรือทำเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถอยหรือสัตว์ทั้งหลายเป็นคนถอยเพราะการกระทำครั้นทรงอธิบายประเภทของคนถอยจบแล้วทรงสรุปว่าบุคคลไม่ได้เป็นคนถอยเพราะชาติไม่ได้เป็นพราหมณ์เพราะชาติแต่เป็นคนถอยเพราะกรรมอันเกิดจากการกระทำเป็นพราหมณ์เพราะกรรมท่านจงรู้ตามที่เราแสดงนี้บุตรของคนจันทานเลี้ยงตัวเองได้ปรากฏชื่อว่ามาตังคะเป็นคนกินของที่ตนให้สุขเองเขาได้ยศอย่างสูงที่ได้แสนยากกษัตริย์และพราหมณ์เป็นอันมากได้มาสู่ที่บำรุงของเขาเขาขึ้นยานอันประเสริฐไปสู่หนทางใหญ่อันไม่มีฝุ่นเขาสำลอกกามราคะได้แล้วเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกพราหมณ์ที่เกิดในสกุลผู้สาธยายมนต์เป็นพวกล่ายมนต์แต่พวกเขายังทำบาปเนืองๆพึงถูกตีเตียนในปัจจุบันพบหน้าก็เป็นทุกขติบุคคลไม่เป็นคนถอยเพราะชาติไม่เป็นพราหมณ์เพราะชาติแต่เป็นคนถอยเพราะกรรมเป็นพราหมณ์เพราะกรรมจบพระธรรมเทศนาพราหมณ์ได้กราบทูลสรรเสริญพระภาสิทธิ์และประกาศตนเป็นอุบาสกถึงสรณะตลอดชีวิต